ทำไมยานิสจึงยอมออกจากทีมที่เขาสร้างขึ้นมาเองกับมือในปี 2013 เด็กหนุ่มร่างผอมจากประเทศกรีซนะครับเดินทางเข้าสู่ NBA ด้วยดราฟต์อันดับ 15 เขายังยิงไม่แม่นเลยร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าชื่อของเขาควรจะออกเสียงยังไงแต่เมื่อ 13 ปีผ่านไปเด็กคนนั้นกลายเป็นแชมป์ NBA และเป็น MVP ถึง 2 สมัยและเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Milwaukee Bucksก่อนที่ในวันที่ 6 กรกฎาคมปีนี้นะครับ 2026 ทุกอย่างจะจบลงนะครับยานิส แอนเตโตคูอัมโปนะครับถูกเทรดไปไมอามี่ฮีทคำถามจึงไม่ใช่ว่าไมอามี่ฮีทจะแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนแต่คือทำไมผู้เล่นที่ดูเหมือนอยากจะอยู่ทีมเดียวไปตลอดชีวิตเนี่ยถึงเลือกเดินออกมาจากเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาและนี่คือเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จบลงเพราะใครทรยศใครนะครับแต่มันจบลงเพราะเวลาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเดินมาถึงคนละจุดกันแล้วย้อนกลับไปในปี 2013 นะครับมิลวอกกี้เสียไม่ได้กำลังเลือกซูเปอร์สตาร์เขากำลังเสี่ยงกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่มีแขนขายาวมีพรสวรรค์แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนในตอนนั้นเนี่ยยานิสเป็นเด็กอายุ 18 ปีจากย่านเซฟโฟเลียนะครับในกรุงเอเธนส์เขาไม่ได้โตมากับระบบบาสเกตบอลระดับสูงแบบเด็กอเมริกันและไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ต้องช่วยทีมได้ทันทีแต่มิลวอกกี้ก็เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาอาจจะกลายเป็นนะครับและยานิสก็ตอบแทนความเชื่อนั้นด้วยการพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดยั้งทุกๆปีจากผู้เล่นที่ทำคะแนนเฉลี่ยไม่ถึง 7 คะแนนในฤดูกาลแรกนะครับเขาค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะครับอ่านเกมดีขึ้นเปลี่ยนตัวเองจากผู้เล่นตำแหน่งปีกที่ยังหาบทบาทไม่เจอให้กลายเป็นคนที่สามารถพาบอลขึ้นมาโจมตีห่วงนะครับป้องกันได้แบบทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็ควบคุมเกมด้วยพลังที่ผู้เล่นทั่วไปเนี่ยหยุดไม่ไหวเขาคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาการยอดเยี่ยมจนกลายเป็น All Star ก่อนจะขึ้นไปคว้า MVP 2 สมัยติดต่อกันนะครับรวมถึงรางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยแต่รางวัลส่วนตัวทั้งหมดยังไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้มิลวอกกี้รักเขาขนาดนี้นะครับเหตุผลจริงๆเกิดขึ้นในปี 2021 ครับปีที่มิลวอกกี้เข้าสู่ NBA Final และต้องเจอกับฟีนิกซ์ซันหลังจากแพ้ 2 เกมแรกบัคชนะคืนกลับมา 3 เกมรวดนะครับและในเกมที่ 6 ยานิสทำหนึ่งในผลงานปิดซีรีส์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ไฟนอลนะครับ50 คะแนน 14 รีบาวด์ 5 บล็อกนะครับเขาพามิลวอกกี้คว้าแชมป์ NBA ครั้งแรกในรอบ 50 ปีในคืนนั้นยานิสไม่ได้เป็นเพียงนักบาสของเมืองอีกต่อไปเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มิลวอกกี้ไปซะแล้วและนี่คือเหตุผลที่การจากลาของเขาแตกต่างจากการเทรดซูเปอร์สตาร์ทั่วไปเพราะยานิสไม่ได้ติดหนี้แชมป์ให้เมืองนี้อีกแล้วนะครับเขาทำในสิ่งที่สัญญาไว้สำเร็จเขาอยู่ในวันที่ทีมยังไม่พร้อมเขาต่อสัญญาในวันที่สามารถย้ายไปหาทีมที่เล่นง่ายกว่าและสุดท้ายก็พาทีมคว้าแชมป์ได้จริงๆปัญหาคือหลังจากปี 2021 Milwaukee Bucks ไม่เคยกลับไปจุดเดิมอีกเลยพวกเขาไม่ผ่านรอบรองชนะเลิศสายตะวันออกอีกเลยขุมกำลังก็มีอายุมากขึ้นแล้วนะครับการเสริมทีมหลายๆครั้งก็ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังเดิมพันกับเดเมียน ลิลลาร์ดก็ไม่สามารถเปิดหน้าต่างลุ้นแชมป์รอบใหม่ได้นะครับก่อนฤดูกาล 2025-26 เนี่ยนะครับ Milwaukee ก็พยายามจะเอาเวลาช่วงนั้นกลับมานะครับก็แยกทางกับลิลลาร์ดแล้วก็ดึงไมล์ เทอร์เนอร์เข้ามาแต่สุดท้ายฤดูกาลกลับจบด้วยสถิติชนะ 32 แพ้ 50 นะครับยานิสลงเล่นได้เพียง 36 เกมจากปัญหาบาดเจ็บหลายจุดและเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีที่มิลวอกกี้ไม่ได้ไปเพลย์ออฟนะครับตรงนี้เองที่คำว่าความพักดีเริ่มชนกับความจริงละยานิสอายุ 31 แล้วนะครับร่างกายเขายังยอดเยี่ยมอยู่แหละแต่สไตล์การเล่นที่ใช้ทั้งความเร็วพลังและการปะทะไม่มีทางที่จะคงอยู่แบบนี้ตลอดไปเขามีเวลาเหลือไม่มากนักสำหรับการไล่ล่าแชมป์ในฐานะผู้เล่นระดับท็อปของลีกขณะที่มิลวอกกี้ต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลยเพื่อสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาถ้ายานิสอยู่บัคต่อเนี่ยอาจจะยังดีพอจะชนะหลายเกมแต่ว่าไม่มีทางเป็นตัวเต็งแชมป์แล้วครับแต่ถ้าเขาเดินออกไปฟรีๆหลังหมดสัญญามิลวอกกี้ก็อาจจะไม่เหลือทรัพยากรมากพอสำหรับเริ่มต้นยุคใหม่นี่จึงไม่ใช่สถานการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะทิ้งฝ่ายนึงไปนะครับแต่มันคือจังหวะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องยอมรับว่าเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเดินไปด้วยกันได้อีกแล้วทำไมต้องเป็นไมอามี่ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีทีมหนึ่งใน NBA ที่ไม่เคยกลัวการนำอนาคตไปเดิมพันกับซูเปอร์สตาร์เนี่ยทีมนั้นมันก็คือไมอามี่ฮีทแหละแพทไลลี่นะครับเคยดึงแชคคิวโอนิลมาสร้างทีมแชมป์ในปี 2006 นะครับเคยรวมเรบอนเจมส์ดูเวนเวดและคริสบอสเข้าด้วยกันและตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาไมอามี่แทบไม่เคยยอมรับคำว่าสร้างทีมใหม่ระยะยาวเลยนะครับคราวนี้พวกเขาก็ทำเหมือนเดิมครับไมอามี่ส่งไทเลอร์เฮโร่ไฮเม่ฮักเควสนะครับแล้วก็อะไรใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหลายๆรายการเนี่ยให้มิลวอกกี้นะครับเพื่อแลกกับยานิสแล้วก็บ๊อบบี้พอร์ติสนะครับพูดง่ายๆก็คือไมอามี่ไม่ได้เสียเพียงผู้เล่นตัวจริงนะครับแต่เสียทั้งดาวรุ่งขุมกำลังและอนาคตบางส่วนของทีมไปด้วยนะครับเพราะพวกเขาเชื่อว่ายานิสในวันนี้มีค่ามากกว่าทุกสิ่งที่ทรัพยากรเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นในวันข้างหน้าและสำหรับยานิสเองเนี่ยนี่คือการออกเดินทางจากคอมฟอร์ตโซนอย่างแท้จริง
ที่ไมอามี่นะครับเขาต้องเข้าสู่ระบบของ Eric Spoelstra นะครับต้องเล่นร่วมกับแบมอเดบายอนะครับและต้องแบกรับความหวังแบบที่ไม่มีช่วงเวลาให้ปรับตัวยานิสบอกในวันเปิดตัวว่าตอนนี้เขาต้องการแรงกดดันและเชื่อว่าการออกจากคอมฟอร์ตโซนของเขาเนี่ยจะช่วยผลักเขาไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับในแง่เกมรับการจับคู่ของยานิสกับแบมก็อาจจะกลายเป็นคู่ที่น่ากลัวที่สุดคู่หนึ่งในลีกเลยนะครับก็เขาสลับคู่ตัวประกบได้นะครับช่วยป้องกันวงในได้สามารถเปลี่ยนเกมรับให้กลายเป็นเกมสวนกลับได้ทันทีคือมีความสามารถมากๆแต่คำถามที่ยังสำคัญก็ยังมีอยู่คือสถานการณ์ในไมอามี่ตอนนี้โหดไปหรือเปล่านะครับตัวสำรองที่พึ่งพาได้ถ้าเป็นไม่มีแล้วก็เสียเพอโรไปเนี่ยร่างกายของยานิสเนี่ยจะรับมือกับช่วงท้ายของอาชีพได้ขนาดไหนนะครับนับตั้งแต่ลีกกลับมาแข่ง82เกมเต็มเนี่ยเขาลงเล่นถึง70เกมได้เพียงฤดูกาลเดียวนะครับแล้วฤดูกาลล่าสุดเนี่ยบาดเจ็บทำให้เขาพลาดไปถึง46เกมดังนั้นไมอามี่เนี่ยไม่ได้ซื้อเพียงโอกาสเป็นแชมป์นะครับเขากำลังซื้อความเสี่ยงด้วยนะครับที่มากับผู้เล่นอายุวัย31ปีซึ่งใช้ร่างกายหนักที่สุดคนหนึ่งใน NBA เลยนะครับด้วยสไตล์การเล่นของเขาในวันที่ยานิสกลับมาเยือนที่สนามฟิชเซอร์ฟอรัมในเสื้อของไมอามี่เนี่ยเขาอาจจะถูกโหบ้างแหละครับในบางจังหวะแต่ผมเชื่อว่าก่อนเกมจะเริ่มเขาจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับเพราะต่อให้บทของยานิสในมิลวอกกี้จะจบลงแล้วเนี่ยเมืองนี้ก็ไม่มีวันเล่าเรื่องของตัวเองได้โดยสมบูรณ์เนี่ยโดยที่ไม่มีชื่อยานิสอยู่ในนั้นนี่นะครับคำถามคือการเดินออกจากบ้านครั้งนี้จะพายานิสไปถึงแชมป์สมัยที่2หรือจะกลายเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายที่ทั้งเขาและไมอามี่ต้องจ่ายแพงเกินไปก็ติดตามกันได้นะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับถ้าฟังมาถึงจุดนี้สวัสดีครับ